กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับกิฟต์กันอีกเช่นเคยนี่กลับมาแล้วกลับมาโอเคค่ะก็เดี๋ยวโอเคก็หลังจากที่กิฟต์หายไปร่วมเดือนได้ถึงไหมน่าจะถึงนะคะแม่งแนวล้างไว้กับเดือนนะคะก็ตอนนี้กลับมาแล้วนั่นเองโอเคมาเริ่มกันดีกว่าก็เนื่องจากกิฟไม่ว่างนะคะแล้วก็ตอนนี้กิฟติดสอบนั่นเองแล้วเนื่องจากอะไรหลายๆอย่างทำให้กิฟไม่สามารถลงคลิปหรืออัดคลิปได้เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองนะคะจนวันนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกทำแนวแล้วนะคะโอเคแต่ทิ้งคนดูแล้วเอาตรงๆโอเคมาหาอะไรใส่สมองหน่อยนะคะให้มันโล่งๆหรือจะทำให้หนักกว่าเดิมก็ไม่รู้นะอรุณสวัสดิ์ครับคุณเอ๋ตั้งแต่วันนี้ไปฉันก็ขอฝากตัวด้วยนะครับฉันได้แต่ยิ้มแห้งๆตอบกับคุณเซจิทีมทักทายให้ฉันหลังจากที่ท่านเข้ามาในออฟฟิศค่ะทางนี้ก็เช่นกันอ๋อใช่คราวที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งฉันรู้สึกเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวเองเคยเห็นยืนอยู่ด้านหลังของคุณเซจิโอ้แม่เจ้าโอเคคนนั้นคือเป็นผู้ชายที่กิฟอยากเล่นมากที่สุดมีอะไรเปล่าไม่มีอะไรค่ะงั้นก็อย่าจ้องหน้าคนอื่นแบบนั้นได้ไหมค่ะขอโทษนะคะนี่มันเคที่เป็นนายแบบนี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะฉันหันไปมองเคที่กำลังรีบร้องทั้งที่ตกใจอยู่สวัสดีค่ะคุณเคฉันชื่อเดเอะค่ะรู้แล้วนะก่อนหน้านี้ก็เคยเจอกันแล้วนี่จำได้ด้วยเหรอคะทำไมนางเอกกูรู้สึกจะแนวโน้มไปด้านนี้นะลูกนะฉันเองก็เป็นหนึ่งในผู้มีคุณสมบัติเข้าชิงตำแหน่งผู้สืบทอดของท่านประธานไซเซนเหมือนกันนะเหมือนกันนี่เป็นเกียรติมากค่ะมาแย่งหนูเลยค่ะหนูไม่อยากเล่นเซจิตุ้ยไม่ใช่ท่าทางของคุณแตกต่างกับตอนที่เจอกับผมเลยนะคุณเอ๋นั่นสิได้เจอกับเคแล้วดีใจขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะลืมตัวไปเลยแล้วแต่ในแบบที่ชื่นชอบมาอยู่ตรงหน้านี่นะอ๋อโอเคพอเห็นคุณเซจิหัวเราะแปลกๆแล้วฉันก็ต้องเก็บความรู้สึกดีใจนั้นเอาไว้ทำไมคุณเคถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะเคจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโครงการครั้งนี้ไงล่ะครับโอ้ยอกอีเป็นจะแตกคุณเคจะเป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหลิเอกกูนี่มีใจกระจิตกระใจทำงานเลยค่ะเคน่ะได้รับความนิยมสูงจากผู้หญิงที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเขาเลยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับภาพลักษณ์ของโครงการอ่ะฉันก็แค่มาทำงานตามปกติเท่านั้นขอฝากความหวังไว้ด้วยนะอุ้ยเคสูงมากกูบอกเลยสเปคอะคุณเคไม่ได้พูดอะไรเลยยักไหล่ให้คุณเซจิที่ดูร่าเริงคุณเซจิกับคุณเครู้จักกันมานานแล้วเหรอคะเพื่อให้งานนี้ประสบความสำเร็จพวกเราก็เลยสนิทกันขึ้นนะครับช่วงแรกๆไม่เปิดใจให้กันก็เลยลำบากมากเลยเพราะเซจิพูดแต่เรื่องไร้สาระยังไงล่ะกูควรจับจิ้นนี่ไหมถึงจะดูไม่ค่อยลงรอยกันแต่ก็ดูสนิทกันดีแล้วตอนนั้นเองคุณเซจิก็ได้ยินเสียงเรียกมาจากทางประชาสัมพันธ์ขอโทษทีช่วยรอสักครู่นะค่ะเอาแล้ว2-2จัดเลยเรียจัดลูกจัดตีหัวแล้วลากเข้าห้องไม่ใช่คุณเซจิแยกตัวออกไปจากตรงนั้นทำให้ฉันเหลือฉันกับคุณเคกันแค่2คนจุดนี้จะคุยอะไรดีนะด้วยความเงียบที่ชวนอึดอัดนี้ฉันจึงพยายามหาเรื่องชวนคุยอย่าให้กูเลือกคำตอบนะกูขอร้องเธอเลือกเซจิกันเหรออุ้ยน่ารักมากใช่เลยนะตาน่ารักแม่เลยอยากจะสาวกินจริงๆเลยดีดาขั้นสุดนะคะเธอเลือกเซจิกันเหรอเลือกเหรอคะเรื่องผู้สืบทอดน่ะถ้าเรื่องนั้นแล้วก็คุณเซจิน่ะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นนะคะแต่ดูสนิทกันดีจังนะเธอเรียกด้วยชื่อตนด้วยนั่นน่ะถูกนั่นน่ะเรียกว่าถูกบังคับจะดีกว่าคุณเคเองก็เป็นผู้เข้าชิงตำแหน่งทายาทของคุณไซเซนด้วยสินะคุณเคคงไม่ได้เข้าชิงตำแหน่งทายาทเล่นๆใช่ไหมคะแน่นอนอยู่แล้วการผัดกันแย่งชิงเธอแบบนั้นน่ะจะมาทำเป็นเล่นๆไม่ได้หรอกนั่นสินะคะเพราะคำพูดที่เย็นชาของคุณเคทำให้ความรู้สึกของฉันสงบขึ้นมาเล็กน้อยดูเหมือนคนนี้จะยังมีจิตสำนึกอยู่นะเซเลบนี่ก็ไม่ได้มีแต่คนแย่ๆนี่นาคุณเคหันมามองฉันที่แอบยิ้มโล่งใจอยู่ด้วยความสงสัยยิ้มทำไม
รู้สึกโล่งใจขึ้นมานะคะช่วงนี้รู้สึกกังวลเรื่องผู้สืบทอดมาตลอดเลยงั้นเหรอหมายความว่ายังไม่ได้เลือกใครเป็นผู้สืบทอดสินะถ้าเลยเซจิไว้แล้วก็หมอนั่นก็เป็นคนดีนะตรงไหนเดี๋ยวกูค้านสุดใจเลยเดี๋ยวคนดีงั้นเหรอคะนั่นนางเอกกูยังค้านเลยค่ะเคถึงจะไม่มากแต่ก็ดีกว่าฮาคิสกิเรียวจริงไหม ศัตรูเรียวทำไมมันเยอะจังวะทำไมถึงพูดถึงฮาคิสกิเรียวขึ้นมาล่ะหลังจากที่เอ็นเขาสงสัยเจนก็นึกย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ที่งานเลี้ยงนั่นแหละค่ะเรียวเซจิกลับมาญี่ปุ่นแล้วหรอกเหรอเนี่ยขอโทษที่เสียมันใหญ่นะครับคุณฮาคิสกิคราวหน้าผมจะระวังรู้ตัวก็ดีสงครามประสาทเล็กๆนะคะจะว่าไปแล้วสองคนนั้นดูจะไม่ค่อยถูกกันนะคุณเคเชียร์คุณเซจิมากกว่าคุณฮาคิสกิงั้นเหรอคะเธอเองก็คงอยากแต่งงานกับคนที่ดีกว่าใช่ไหมล่ะถ้าเป็นเซจิแล้วก็มั่นใจได้เลยก็เขาเป็นเพื่อนฉันนี่คุณเคแสดงความเห็นออกมาโดยที่ไม่ได้มองมาทางนี้เลยฉันสามารถสัมผัสถึงความอ่อนโยนที่อยู่ในน้ำเสียงเรียบๆนั้นได้คุณเซจิในสายตาของเพื่อนอย่างคุณเคเนี่ยดูเป็นคนดีสินะฉันยังไม่ค่อยรู้จักคุณเซจิสักเท่าไหร่นะคะถ้าอย่างคุณเคบอกว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็คงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรสินะคะฮะนี่มึงอะไรเดี๋ยวมึงพูดเปรมาขนาดนี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวปรับศาสนาคตินะลูกนะเค เพราะคนอย่างคุณเคบอกว่าเป็นคนดีเขาคงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรสินะคะฮะ คุณเคขมวดคิ้วให้กับคำพูดของฉันผมไม่ได้พูดเรื่องของตัวเองเลยสักนิดนะคือฉันรู้สึกได้ว่าคุณเคน่ะทั้งชื่อซื่อตรงเลยไม่น่าจะพูดโกหกอะไรฉันรู้สึกว่าไม่ได้คุยกับคนที่มีความรู้สึกปกติธรรมดามาสักพักแล้วนะคะ พูดอะไรของเธอน่ะอุ้ยเขินน่ารักสลังเฮค่ะที่รักน่ารักพี่เอกไปพูดว่าธรรมดากับนายแบบชื่อดังระดับโลกแบบนี้คงเสียมารยาทสินะขอโทษที่พูดเรื่องเสียมารยาทออกไปนะคะหุยหน้านิ่งๆก็หล่อหุยคนบ้าอะไรเนี่ยหล่อจังเลยคุณแค่ยิ่งก้มหน้าลำบากใจมองฉันที่พูดขอโทษจากนั้นก็ค่อยๆถอนหายใจราวกับรู้สึกเหนื่อยหน่ายพร้อมกับเอ่ยปากขึ้นทำไมหนูยิ้มประหลาดอย่างนั้นนะลูก หลอนอะแม่หลอนนะเค ไม่ไหวแล้วแม่หลอนผู้หญิงประหลาดแฮะเขาหัวเราะเลยยิ้มแผ่วๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแม้แต่ในทีวีหรือนิตยสารนั้นดูมีเสน่ห์และดึงดูดสายตาฉันเป็นอย่างมากฉันมีงานที่ต้องไปทำต่อจากนี้อยู่คงต้องไปแล้วล่ะถ้าเซจิกลับมาแล้วฝากบอกให้ด้วยนะค่ะฉันดีใจที่ได้เจอคุณเคนะคะเรียกเคก็ได้แบบนั้นมันไม่ต้องเรียกคุณหรอกไปละแล้วคุณเคก็ก้าวเท้าเดินจากไปไม่ ถึงจะดูไม่ได้กดอะไรก็เถอะพอมองส่งแผ่นหลังเพียวบางของคุณเคจนรับสายตาไปแล้วคุณเซจิก็กลับมาคุณเลเอะขอโทษที่ให้รอนะครับอ้าวแล้วอ้าวแล้วเคล่ะอ้าวแล้วเรียงประโยคไม่ถูกเลยครับพี่อ้าวแล้วคุณเคล่ะอ้าวด้วยอ้าวแล้วเคล่ะเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะคะดูเหมือนจะมีงานต่องั้นเหรอครับแย่จริงๆทักทายกันสักนิดก็ยังดีแท้ๆดูคุยกันสนุกดีจังได้คุยเรื่องอะไรกับเคมาแล้วครับพูดยากจังว่าถูกแนะนำให้เรียกคุณเซจิเป็นผู้สืบทอดเราควรจะปิดบังเขาไว้นะคะอย่าไปบอกมันมากเลยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษรู้สึกเกรงที่ต้องอยู่ต่อหน้านายแบบชั้นนำที่ตัวเองชอบเหรอครับมึงยิ้มอย่างนี้กูตบเลยนะตบจริงๆนะแบบไม่ใช่อย่างนั้นค่ะงั้นถ้าคุณไม่อยากพูดผมก็จะไม่ถามแล้วล่ะครับเอาล่ะไปกันเลยไหมครับมึงเลิกยิ้มอย่างนั้นสักทีเถอะเจจิเป็นยิ้มที่กูเห็นแล้วกูปวดประสาทเหลือเกินเป็นยิ้มที่กวนซ่งติงมากๆนะคะจังณจุดนี้เอาล่ะไปกันเลยไหมครับจะไปที่ไหนเหรอคะเริ่มแรกเราจะไปเดินหาภัตตาคารที่เป็นที่นิยมของผู้หญิงกันครับตอนนี้ก็คงถึงเวลาพักเที่ยงแล้วด้วยผมจองเอาไว้แล้วล่ะครับแต่คุณลิเอะจะชอบไหมนะฉันเดินตามคุณเซจิไปยังประตูและก็ยังลังเลอยู่คงต้องไปสำรวจภาคสนามด้วยตัวเองจริงๆด้วยเขาจะไปร้านแบบไหนกันนะพอเดินออกมาจากออฟฟิศตรงบริเวณใกล้ๆนั้นมีร้านอาหารอิตาเลียนอยู่
เยี่ยมเลยเป็นร้านที่วิเศษนะคะ ดีใจที่คุณพูดแบบนั้นนะเวลาที่อยากกินอะไรหรูๆหน่อยควรจะเข้าร้านนี้กันเยอะมากเลยล่ะครับอย่างนั้นเองสำหรับฉันแล้วมันคงดูเกินตัวไปหน่อยฉันเดินไปทางโต๊ะที่คุณเซจินำไปพร้อมๆกับความรู้สึกประหม่าคุณเล่มีของที่ไม่ชอบกินไหมครับคุณเซจิเปิดเมนูที่รับมาจากพนักงานเสิร์ฟแล้วยื่นให้ฉันดูไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะงั้นเหรอครับงั้นผมแนะนำอันนี้นะครับฉันมองดูเมนูตามที่คุณเซจิชี้นิ้วให้ดูแล้วตาก็ชำเลืองมองอีกหน้าที่อยู่คู่กันพาสต้าสตรอเบอรี่เหรอคะไม่ชอบงั้นเหรอครับเปล่าค่ะแค่จินตนาการไม่ออกว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องฝืนนะครับงั้นถ้ายังกังวลอยู่ลองถามดูก็ได้นะครับเอ๊ะเป็นโอกาสที่ดีพอเป็นโอกาสที่พอดีเลยครับถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำงานด้วยนั่นสินะคะฉันพยักหน้ารับให้กับรอยยิ้มที่ดูสนุกสนานแบบผู้ใหญ่นั้นเสียแล้วนี่เป็นงานนี่นาเป็นเวลาที่ควรมาจริงจังไม่ใช่หรอกหรอหลังจากที่สั่งอาหารไปไม่นานอาหารก็ค่อยๆทยอยมาวางหลังจากม้วนเส้นพาสต้าด้วยส้อมแล้วก็ม้วนเข้าใส่ปากอร่อยจังเลยทำไมกันนะเขาใช้น้ำส้มสายชูซันบามิกอะไรวะเนี่ยบันซามิกทำให้ดึงความหวานและความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ออกมาได้อย่างลงตัวนะครับอร่อยมากจนน่าตกใจเลยค่ะดีใจจังคุ้มค่าที่ได้ลองมานะครับค่ะยิ่งกว่าประหลาดใจที่เพิ่งเคยได้กินของอร่อยแบบนี้คงเป็นครั้งแรกมั้งของที่คุณเซจิเลือกมานานไม่ว่าไหนก็อร่อยไปหมดจนฉันลืมเรื่องเครียดๆไปเลยแล้วคิดยังไงกับร้านนี้บ้างครับคุณลิเอะอาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะแล้วบรรยากาศก็ดีด้วยอยากมาอีกเลยค่ะแต่ดูเป็นร้านที่รู้สึกว่าหรูหราเกินไปหน่อยนะคะถ้าเป็นคนปกติอย่างฉันแล้วก็คงจะไม่ได้เข้ามาสักครั้งเลยแน่ๆเข้าใจแล้วล่ะผู้หญิงส่วนใหญ่คงเลือกร้านที่ดูเหมาะสมกับตัวเองมากกว่านี้สินะครับหน้ามึงจริงจังทำไมเซจิเดี๋ยวปกติแล้วร้านที่ให้บริการแบบสบายกันเองก็ดีค่ะแต่นี่ก็เป็นความเห็นของมือสมัครเล่นนะคะหลังจากที่พูดคำขอโทษเสร็จแล้วคุณเซจิก็มีสีหน้าเปล่งประกายขึ้นมาทันทีคิดถูกแล้วที่ขอให้คุณเล่มาช่วยงานสิ่งที่ผมอยากรู้คือความคิดของผู้หญิงที่ว่าต้องเป็นแบบนี้สิแบบที่เธอว่านั่นแหละครับคุณเซจิหยิบเอาสมุดบันทึกปกหนังขึ้นมาจดด้วยท่าทางสดใสกระตือรือร้นดีจังถึงตอนที่พบกันครั้งแรกจะดูเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ก็เถอะนี่ชมอยู่นะอาจจะเป็นคนดีเหมือนที่คุณเคบอกก็ได้หลังจากที่ออกจากภัตตาคารแล้วพวกเราก็เข้าไปสำรวจร้านค้าแถวนั้นอีกหลายร้านพอตกกลางคืนคุณเซจิก็พาฉันไปส่งที่โรงแรมขอบคุณมากนะครับแค่วันนี้วันเดียวก็ทำงานไปได้เยอะมากเลยภาคจนเสียกูหายแล้วค่ะเซจิโอเคต่อโอเคขอบคุณมากนะครับแค่วันนี้วันเดียวก็ทำงานไปได้เยอะมากเลยล่ะเมื่อลงรถแท็กซี่แล้วคุณเซจิก็ก้มหัวให้ด้วยรอยยิ้มขอบคุณที่อยู่ทำงานด้วยกันจนดึกดื่นนะครับไม่หรอกค่ะทางนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยเช่นกันดีจังที่ฉันยังเป็นประโยชน์อยู่บ้างพรุ่งนี้ก็จะไปดูในเมืองอีกสักนิดนะครับเดี๋ยวตอนที่ยังจะมารับงั้นก็ราตรีสวัสดิ์คุณเซจิพูดกับฉันอย่างร่าเริงแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปอีกครั้งถึงจะบอกว่าเป็นงานแต่วันนี้รู้สึกสนุกดีจังคุณเซจิเองก็ดูเป็นคนขยันกว่าที่คิดซะด้วยคงไม่ต้องห่วงว่าจะมีอะไรผิดพลาดสินะที่บางครั้งดูเหมือนทำหน้าตาน่ากลัวนั้นอาจจะเป็นแค่เรื่องล้อเล่นก็ได้ฉันกลับไปที่ห้องด้วยความรู้สึกที่เบาใจขึ้นนั่นเอาแล้วดิเอกกูตอนเที่ยงวันต่อมาฉันก็ไปที่ล็อบบี้เร็วกว่าเวลานัดนิดหน่อยสงสัยจะมาเร็วไปหน่อยละมั้งคุณเซจิยังไม่มาเลยฉันมองไปรอบๆล็อบบี้ด้วยความร้อนใจนี่คุณดิเอะฉันหันกลับไปตามเสียงที่ฟังคุ้นเคยแล้วฉันก็ต้องตกใจใครวะโอ้ยหัวมาตั้งกับ อยู่นี่เองหรอนี่น่าเมื่อกี้ไปหาถึงห้องไม่เจอใครเลยนี่บุกกูเข้าถึงกูถึงห้องเลยแล้วเดี๋ยวคุณชายเอาแต่ใจนั่นฉายาไฮคิสกิเดียวต่างหากเป็นผู้หญิงที่ความจำสั้นจังนะจำชื่อได้อยู่หรอกแต่ถึงจะอยากลืมก็ไม่ลืมสักทีคำขอโทษที่เหมาะสมเนี่ยไม่ได้ดั่งใจเอาซะเลยถ้าคิดว่าผิดจริงๆแล้วก็เธอก็ต้องก้มหัวมากกว่านี้สิขออนุญาตปิดแชทแป๊บนึงนะ
แหน่แล้วเครื่องกรีฟก็โคตรจะสุดซูเปอร์ของดับเบิลเร็วนะคะพื้นที่ก็จะเต็มแล้วถ้าตัดขึ้นมากูซวยนะคะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยค่าตูเถอะนะคะโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอเคเธอก็ต้องก้มหัวให้มากกว่านี้สิเร็วๆต่อเลยเดี๋ยวแม่งตัดแล้วจะชีวิตจะบรรลัยกันหมดนะคะเร็วๆเลี้ยวอย่าเพิ่งมาขัดอะไรกูตอนนี้กูขอร้องให้กูได้ผ่านไปที่เธอเลี้ยวแล้วก็หลีกทางให้ฉันซะค่ะกูจะหลีกเดี๋ยวนี้แล้วเขาจะรีบไปแล้วค่ะเลียวได้กลับไปถึงตอนที่เจอกันครั้งแรกนั่นทำให้ตัวเก่งขึ้นมาทันทีมีธุระอะไรหรอคะคือฉันจำไม่ได้ว่ามีแต่ฉันมี ให้คิดสกีเลียวเผยรอยยิ้มที่ดูพึงพอใจและซ่อนความเย็นชาไว้ที่ไหนสักแห่งในนั้นอย่างที่เคยบอกว่าฉันจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของฉันจับกูปั้มตรงนี้เลยไหมล่ะเลียว เขาจับฉันเชยคางเขาจับเชยคางขึ้นอย่างง่ายดายและทำเสียงราวกับเป็นผู้ชนะจบทีข้ามไปเร็วๆถ้ารางวัลที่ได้เป็นคุณลิเอตแล้วก็ฉันเองก็ยินดีจะลงแข่งด้วยฉันไม่แคร์ใครแน่โดยเฉพาะคุณฮาคิซึกิมึงอย่าเพิ่งมาเถียงอะไรกันตอนนี้ค่ะกูไม่ไหวแล้วนะมึงนะเครื่องกูไม่ไหวแล้วจะตัดอยู่แล้วเนี่ยน่าสนุกดีนี่ถ้าไม่ใช่ไอ้นั่นเกมก็คงไม่น่าสนใจพอสินะฉันจะแย่งเธอมาเองเลยอะไรคือความโกลาหลนี้เร็วๆโอ้ตายแล้วค่ะคิดว่ากิฟตายใช่กิฟไหมตัดจบตรงนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวต่อกันอีกพาร์ทนึงได้ไหมขอร้องล่ะ